น้ำทะเลจืดแล้วจงดื่มกินเถิดนี่คือเรื่องราวของเด็กชายผู้รอดพ้นจากอสรพิษสู่พระอริยสงฆ์ผู้พลิกชะตากรุงศรีอยุธยาจากเรื่องเล่าปากต่อปากสู่ตำนานที่ไม่มีวันเลือนหายเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับกับการเดินทางอันน่าอัศจรรย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะย้อนกลับไปเมื่อราว400 ปีก่อนในเมืองจะทิ้งพระมีสองสามีภรรยายากจนคู่หนึ่งชื่อว่านายหูกับนางจันอาศัยอยู่ในสวนของขหบดีทั้งสองเนี่ยนะครับอยู่กินด้วยกัน2 คนมานานจนเริ่มมีอายุมากแล้วแต่จู่ๆเนี่ยนางจันก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาและก็ให้กำเนิดลูกชายในวันที่เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างหนักนายหูกับนางจันเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆพวกเขาจึงตั้งชื่อลูกชายว่าปูและก็ตั้งใจว่าจะช่วยกันเลี้ยงดูลูกคนนี้ให้ดีที่สุดหลังจากที่นางจันออกจากการอยู่ไฟหลังคลอดไม่นานวันหนึ่งครับเธอก็ต้องหอบเจ้าปูเนี่ยไปทุ่งนากับสามีเพื่อจะไปช่วยเจ้าบ้านเก็บเกี่ยวข้าวนางจันก็เลยจำเป็นต้องผูกผ้าทำเปลไว้ใต้ต้นมะเม่า2 ต้นเพื่อที่จะให้ลูกนอนในระหว่างที่นายหูกับนางจันกำลังไปเก็บเกี่ยวข้าวกับชาวบ้านแต่ทั้งคู่เนี่ยก็จะพยายามอยู่ไม่ไกลจากลูกชายเพื่อจะได้เหลียวไปดูอยู่ได้บ่อยๆแต่ทว่าผ่านไปสักพักหนึ่งครับ2 สามีภรรยาก็สังเกตเห็นว่ามีงูบองหลาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกำลังขดตัวรัดอยู่ที่เปลของเจ้าปูเมื่อนายหูกับนางจันเห็นดังนั้นก็ร้องลั่นออกมาด้วยความตกใจเลยนะครับแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยลูกชายตัวน้อยพร้อมๆกับชาวบ้านที่ค่อยๆพากันมามุงดูและทันทีที่เจ้างูบองหลาตัวใหญ่ได้เห็นคนมากมายเข้ามาใกล้มันก็ชูคอขึ้นสูงและส่งเสียงขู่ฟ่อๆออกมาอย่างน่ากลัวทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เปลไปช่วยเจ้าปูเลยนายหูกับนางจันที่มีจิตใจเป็นกุศลอยู่เสมอก็เห็นว่าเจ้างูบองหลาเนี่ยแค่ชูคอนิ่งๆไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อทารกตัวน้อย2 สามีภรรยาจึงคิดว่าบองหลาตัวนี้อาจจะเป็นเทพนิมิตมาพวกเขาจึงรีบพากันไปเก็บเอาดอกไม้รวงข้าวเผามาเป็นข้าวตอกเพื่อบูชาบองหลาพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกชายของพวกเขาปลอดภัยและไม่นานครับเจ้าบองหลาที่ชูคอน่ากลัวก็ค่อยๆลดตัวลงอย่างช้าๆโดยที่ไม่ได้ทำอันตรายใดๆกับใครเจ้าปูเนี่ยนะครับก็ยังคงนอนนิ่งหลับสบายไม่ได้ร้องไห้อะไรสักแอะและเมื่องูหายไปแล้วนายหูกับนางจันก็ได้พบกับดวงแก้วดวงหนึ่งมีรัศมีหลากสีติดอยู่ที่คอหอยของเจ้าปูด้วยทำให้2 สามีภรรยาเนี่ยปลื้มปิติอย่างมากพวกเขาจัดการเก็บรักษาดวงแก้วนั้นเอาไว้เป็นอย่างดีแต่ไม่นานครับพอเรื่องดวงแก้วรู้ไปถึงหูของขหบดีเจ้าของสวนเขาก็ต้องการจะแย่งเอาดวงแก้วนั้นมาเป็นของตนเองขหบดีจึงอ้างว่าดวงแก้วดวงนี้ถูกพบอยู่ในสวนของเขามันจึงจะต้องเป็นของเขาฝ่ายนายหูและนางจันที่เป็นเพียงผู้อยู่อาศัยจึงจำต้องยอมยกดวงแก้วให้กับขหบดีไปแต่ทว่าหลังจากที่ขหบดีได้ครอบครองดวงแก้วแล้วจู่ๆบ้านของเขาที่เคยเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขกลับเริ่มประสบกับความซบเซาและยากจนลงเรื่อยๆโรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้าเข้าหาทุกคนในบ้านทำให้ขหบดีเนี่ยเริ่มตระหนักได้ว่าเหตุอาเพศทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่ตนยึดเอาดวงแก้วของนายหูและนางจันมาเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วขหบดีจึงตัดสินใจเอาดวงแก้วไปคืนให้แก่เจ้าของตามเดิมและหลังจากนั้นล่ะครับมันก็ทำให้บ้านขหบดีกลับมาเป็นปกติสุขมีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมาเหมือนเดิมอย่างน่าอัศจรรย์เรื่องราวเหล่านี้เองแหละครับผมก็เลยเป็นเหตุให้ขหบดีเกิดความเมตตาสงสาร3 พ่อแม่ลูกก็เลยเลิกใช้นายหูกับนางจันทำงานหนักเหมือนแต่ก่อนทำให้นายหูกับนางจันได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายขึ้นเรื่อยมาจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปเมื่อเจ้าปูอายุครบ7 ขวบนายหูกับนางจันจึงส่งลูกชายให้ไปเรียนหนังสือกับสมภารจวงที่วัดดีหลวงซึ่งเจ้าปูนั้นก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดและเรียนรู้ได้ไวกว่าใครเพื่อนและพอเมื่อเจ้าปูเติบใหญ่เป็นหนุ่มอายุครบ15 ปีสมภารจวงจึงบวชให้เจ้าปูเป็นสามเณร
นายหูกับนางจันเนี่ยก็เลยเอาดวงแก้วมามอบให้กับสามเณรปูเก็บติดตัวเอาไว้นับตั้งแต่นั้นเมื่อนายปูได้บวชเป็นสามเณรแล้วสมภารจวงก็ฝากฝังให้สามเณรปูไปเรียนวิชามูลกัจจายกับพระครูสัทธรรมรังสีที่วัดศรีกุหยังอำเภอระโนดต่อไปซึ่งสามเณรปูนั้นนะครับก็ส่อแววเป็นอัจฉริยะตั้งแต่วัยเยาว์สามารถสำเร็จวิชาได้ในเวลาเพียงไม่นานกลายเป็นที่ชื่นชมของพระอาจารย์ทั้งหลายเมื่อเรียนวิชามูลกัจจายจนสำเร็จแล้วสามเณรปูก็ลาไปเรียนต่อที่สำนักของพระครูกาเดิมวัดเสมาเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจนกระทั่งอายุครบ21ปีพระครูกาเดิมก็อุปสมบทให้สามเณรปูเป็นพระภิกษุที่คลองแห่งหนึ่งโดยการนำเรือ4 ลำมาเทียบขนานกันเป็นแพรวมคณะสงฆ์มาร่วมทำยติจตุถกรรมอุปสัมปทาให้ฉายาแก่ภิกษุปูว่าสามีราโมจากเหตุการณ์นี้แหละครับจึงทำให้คลองแห่งนั้นได้ชื่อว่าคลองท่าแพนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อเป็นพระภิกษุแล้วพระสามีราโมหรือพระปูก็อยู่เรียนที่สำนักพระครูกาเดิมต่อไปอีก3 ปีจนจบชั้นธรรมบทท่านก็เลยกราบลาอาจารย์เพื่อเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของตนเองก่อนที่ในเวลาต่อมาท่านจะมุ่งมั่นเพื่อไปศึกษาธรรมะต่อที่กรุงศรีอยุธยาโดยการเดินทางในครั้งนี้พระสามีราโมได้ขอโดยสารไปกับเรือสำเภาของนายอินซึ่งนายอินเนี่ยก็ยินดีให้เดินทางไปด้วยระหว่างทางเนี่ยนะครับชาวเรือทั้งหลายก็ได้ไปแวะที่เมืองนครศรีธรรมราชไปทำการนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลตามธรรมเนียมของชาวเรือเพื่อให้สามารถเดินเรือได้อย่างปลอดภัยจนถึงที่หมายแต่ทว่าเมื่อเรือสำเภาของนายอินออกจากนครศรีธรรมราชมาได้เพียง3 วันท้องฟ้าก็เกิดวิปริตฟ้ามืดฟ้ามัวเกิดพายุฝนตกหนักและก็คลื่นลมแรงถึงขนาดที่นายอินเนี่ยจำเป็นต้องให้ลูกเรือลดใบเรือลงเพื่อที่จะให้เรือหยุดนิ่งกลางทะเลต่อสู้กับพายุยาวนานกว่า3 วัน 3 คืนจนในที่สุดทะเลที่บ้าคลั่งก็สงบลงได้แต่หายนะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับทุกคนเนื่องจากที่เรือต้องหยุดนิ่งอยู่กลางทะเลหลายวันก็เลยทำให้น้ำจืดบนเรือสำเภาหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักหยดซึ่งตั้งแต่ที่นายอินออกทะเลเดินเรือมาทั้งชีวิตเขาก็ไม่เคยประสบกับอาเพศร้ายแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับพวกชาวเรือจึงพากันคิดว่าเหตุร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นคงเป็นเพราะพวกเขาให้พระภิกษุปูร่วมเดินทางมาด้วยแน่ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นนายอินก็ตัดสินใจขับไล่ภิกษุปูให้ลงจากเรือสำเภาโดยให้ลูกเรือพาลงเรือเล็กเอาตัวไปปล่อยทิ้งไว้บนเกาะกะว่าจะปล่อยให้เอาชีวิตรอดตามยถากรรมแต่ในขณะที่ภิกษุปูอยู่บนเรือเล็กท่านก็เห็นว่าลูกเรือเนี่ยไม่มีน้ำกินภิกษุปูจึงยืนขึ้นเอาเท้าซ้ายยื่นลงไปเหยียบที่น้ำทะเลแล้วก็บอกให้เหล่าลูกเรือลองตักน้ำบริเวณนั้นมาดื่มดูพวกลูกเรือเนี่ยก็ได้แต่สงสัยแล้วก็เอามือวักน้ำมาลองจิบดูปรากฏว่าน้ำตรงนั้นกลับจืดสนิทเหมือนกับน้ำฝนทั้งที่มันก็เป็นน้ำทะเลลูกเรือก็เลยรีบร้องประกาศต่อคนบนเรือว่าเจอน้ำจืดแล้วกะลาสีเรือทั้งหลายจึงรีบพากันลงมาตักน้ำจืดบริเวณนั้นกินด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อนายอินรู้เรื่องเนี่ยนะครับเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะทุกคนก็เลยลองดื่มน้ำพิสูจน์ดูและก็สังเกตเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจืดอยู่เพียงแค่ระยะวงกลมเท่ากับล้อเกวียนเท่านั้นนอกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วมันก็ยังคงเป็นน้ำทะเลที่เค็มจัดเหมือนเดิมนายอินจึงไม่รอช้าครับให้ลูกเรือทั้งหลายมาตักเอาน้ำจืดไปเป็นเสบียงบนเรือสำเภาทันทีหลังจากที่นายอินรู้ถึงอภินิหารของพระปู่แล้วเขาก็เกิดความหวั่นกลัวนะครับว่าหากเดินเรือต่อไปโดยไม่พาภิกษุปูไปด้วยตามที่รับปากมันอาจจะเกิดอาเพศที่ร้ายแรงกว่านี้ขึ้นได้สุดท้ายนะครับนายอินจึงตัดสินใจให้พระภิกษุปูขึ้นเรือมาเช่นเดิมก่อนจะทำการขอขมาท่านและให้ท่านโดยสารเรือสำเภาไปด้วยกันต่อจนกว่าจะถึงกรุงศรีอยุธยาจากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับจึงเป็นที่มาของสมญานามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองครับเรือของนายอินนั้นนะครับแล่นต่อไปด้วยดีไม่มีพายุหรือคลื่นลมแรงมาขวางทางอีกกระทั่งพวกเขาไปถึงที่หมายได้สำเร็จ
หลวงปู่ทวดก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดราชานุวาสวัดที่เงียบสงบนอกกำแพงเมืองซึ่งขณะนั้นกรุงศรีอยุธยาก็ปกครองโดยสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งเป็นรัชสมัยที่เจ้าเมืองลังกาเนี่ยกำลังต้องการกรุงศรีเป็นเมืองในอาณานิคมอยู่พอดีแต่เจ้ากรุงลังกานั้นนะครับไม่อยากจะก่อสงครามรบราฆ่าฟันกันเขาก็เลยใช้วิธีการท้าพนันเอาบ้านเอาเมืองแทนเจ้ากรุงลังกาจึงสั่งเบิกจ่ายทองคำในพระคลังออกมาให้นายช่างทองเนี่ยนำไปหลอมแล้วตัดเป็นอักษรตัวเท่าใบมะขามจำนวน 84,000 เมล็ดก่อนจะส่งมอบให้พราหมณ์เท่า7คนนำไปยังกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับข้าวของอันมีค่าอีก7ลำเรือและก็ส่งสารท้าพนันต่อพระเอกาทศรสโดยเจ้ากรุงลังกาเนี่ยนะครับต้องการให้กรุงศรีแปรทำจากเมล็ดทองคำเรียบเรียงตามลำดับตัวอักษรทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายใน7วันหากทำสำเร็จภายในเวลาที่กำหนดกรุงลังกาก็จะมอบทองและข้าวของทั้ง7ลำเรือให้เป็นของขวัญแต่ถ้าหากทำไม่ได้กรุงลังกาจะขอให้พระเจ้ากรุงศรีจัดดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาถวายเป็นเครื่องบรรณาการต่อกรุงลังกาทุกๆปีตลอดไปเมื่อได้รับคำท้าแล้วพระเอกาทศรสก็ไม่รอช้าครับสั่งให้นายศรีถนนชัยสังฆการีประกาศนิมนต์คณะสงฆ์ทั่วพระนครให้มาแปรทำเมล็ดทองคำทั้ง 84,000 เมล็ดโดยเร็วแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานถึง6วันแล้วก็ยังไม่มีใครสามารถแปลหรือเรียบเรียงเมล็ดทองคำได้ทั้งหมดเลยทำให้พระเอกาทศรสเนี่ยเครียดมากเกิดอาการวิตกกังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวว่าบ้านเมืองจะเสียอธิปไตยกระทั่งคืนนั้นพระเอกาทศรสก็เกิดฝันเห็นพระยาช้างเผือกเดินมาจากทางทิศตะวันตกมายืนอยู่บนพระแท่นในราชวังความฝันนี้แหละครับทำให้พระเอกาทศรสไม่ยอมหลับอีกเลยจนถึงรุ่งสางและเมื่อเช้าแล้วพระเอกาทศรสก็รีบเรียกโหรหลวงทั้งหลายให้มาทำนายฝันและโหรหลวงทั้งหลายเนี่ยก็ทำนายไปในทางเดียวกันนะครับว่าจะมีพระภิกษุหนุ่มจากทิศตะวันตกอาสามาเรียบเรียงแปรทำเมล็ดทองคำและกอบกู้บ้านเมืองได้สำเร็จอย่างแน่นอนซึ่งก็บังเอิญครับว่าในเช้าเดียวกันนั้นเองศรีถนนชัยสังฆการีก็มีโอกาสได้ไปพบกับหลวงปู่ทวดที่วัดราชานุวาสพอดิบพอดีด้วยเขาก็เลยเล่าถึงปริศนาเมล็ดทองคำจากเจ้ากรุงลังกาให้หลวงปู่ทวดฟังพร้อมกับนิมนต์ขอให้ท่านเนี่ยไปช่วยแปรทำเมล็ดทองคำให้ซึ่งหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ไม่ยืนยันนะครับว่าท่านจะทำได้หรือไม่แต่ก็อาสาไปลองทำดูขณะที่หลวงปู่ทวดมาถึงประตูราชวังและกำลังจะย่างก้าวเข้าไปอย่างช้าๆตอนนั้นเองล่ะครับเท้าของท่านก็ไปเหยียบโดนก้อนศิลาแรงจนหักเป็น2ท่อนและเมื่อเข้าไปในพระวิหารแล้วพระเอกาทศรสก็นิมนต์ให้ท่านนั่งบนพรมที่เตรียมเอาไว้ท่ามกลางสายตาของพราหมณ์ทั้ง7ที่กำลังพากันขำขันและเยาะเย้ยต่างๆนานาเพราะพวกเขาเนี่ยเห็นว่าหลวงปู่ทวดนั้นยังหนุ่มแน่นอายุน้อยขนาดนี้จะสามารถแก้ปริศนาแปรธรรมช่วยบ้านช่วยเมืองได้นั้นมันคงยากแต่หลวงปู่ทวดเนี่ยก็ไม่สนคำคอรหาครับท่านรับเอาบาตรที่บรรจุเมล็ดทองคำมาตั้งจิตอธิษฐานอย่างมุ่งมั่นแล้วก็เทเมล็ดอักษรทองคำออกจากบาตรค่อยๆแปรธรรมอย่างใจเย็นเรียบเรียงอักษรเมล็ดทองคำเท่าใบมะขามไปเรื่อยๆพร้อมกับเสวนากับเหล่าพราหมณ์ทั้ง7อย่างสบายใจจนในที่สุดครับไม่ว่าจะด้วยอภินิหารของเหล่าเทพพยดาหรือความเฉลียวฉลาดของหลวงปู่ทวดเองก็ตามหลวงปู่ทวดก็สามารถเรียบเรียงและแปลธรรมจากอักษรเมล็ดทองคำได้ตามลำดับตัวอักษรจนเกือบจะครบถ้วนแล้วแต่หลวงปู่ทวดเนี่ยเห็นว่ามันยังขาดตัวอักษรอีก7ตัวและท่านเนี่ยก็รู้นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจึงพยายามเค้นถามจากเหล่าพราหมณ์ทั้ง7คนถึงอักษรที่ขาดหายไปจนพวกพราหมณ์เนี่ยนะครับยอมเอาเมล็ดทองคำที่อุบอิบเอาไว้ประเคนให้ท่านไปแต่โดยดีทำให้ในที่สุดหลวงปู่ทวดก็สามารถเรียบเรียงอักษรธรรมได้สำเร็จสมบูรณ์ทันเวลาที่ท้าพนันเอาไว้พอดีทุกผู้ทุกคนเนี่ยต่างก็ดีอกดีใจมากเลยนะครับเสียงดนตรีปี่พาดดังกึกก้องไปพร้อมกับเสียงโห่ร้องของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาซึ่งคนที่โล่งใจและดีใจที่สุดก็คือพระเอกาทศรสเพื่อจะตอบแทนคุณอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้
พระเอกาทศรสจึงให้ศักดิ์และนามใหม่แก่หลวงปู่ทวดว่าพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้วหลวงปู่ทวดก็กลับสู่วัดราชานุวาสศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนอย่างสงบต่อไปอีกหลายปีจนมีอยู่วันหนึ่งครับกรุงศรีอยุธยาเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นเสมือนอหิวาตกโรคทำให้ผู้คนล้มป่วยและพรากชีวิตชาวเมืองไปมากมายประชาชนตกทุกข์ได้ยากกันทั้งแผ่นดินพระเอกาทศรสเนี่ยก็เป็นกังวลต่อเรื่องนี้มากๆเพราะยังหาวิธีรักษาไม่ได้สักทีจนพระเอกาทศรสเนี่ยนึกถึงหลวงปู่ทวดขึ้นมาท่านจึงสั่งให้ศรีถนนชัยสังฆการีไปเชิญท่านเข้าวังมาช่วยบ้านเมืองอีกครั้งหลวงปู่ทวดจึงทำการปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นมาโดยนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยและดวงแก้ววิเศษก่อนจะนำไปพรมให้กับประชาชนทั่วพระนครปรากฏว่าไม่นานหลังจากนั้นโรคระบาดก็ค่อยๆทุเลาลงและค่อยๆเลือนหายไปในที่สุดทำให้หลวงปู่ทวดเนี่ยกลายเป็นที่เคารพเลื่อมใสมากยิ่งขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นนะครับหลวงปู่ทวดก็ยังคงปฏิบัติตามกิจของสมณะเช่นเดิมศึกษาธรรมะอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่วัยชราหลวงปู่ทวดก็ตัดสินใจเดินทางออกจากกรุงศรีอยุธยาเพื่อกลับสู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนเองโดยในสถานที่ต่างๆตลอดเส้นทางที่หลวงปู่ทวดได้ไปพำนักพักพิงก็ได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหตุที่มีประชาชนเคารพเลื่อมใสต่อหลวงปู่ทวดอยู่มากมายซึ่งครั้งหนึ่งครับหลวงปู่ทวดเคยเดินทางไปพักแรมที่บ้านหน้าโกฏอำเภอปากพนังและเมื่อท่านจากที่แห่งนั้นมาแล้วประชาชนก็ยังคงมีความศรัทธาไม่เสื่อมคลายพวกเขาจึงมารวมตัวกันเพื่อขุดเนินดินและคูน้ำล้อมรอบกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพสักการะเรื่อยมาและต่อมานะครับหลวงปู่ทวดก็มีโอกาสไปพักแรมที่หัวลำพูใหญ่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งที่นั่นมีหาดทรายขาวสะอาดและมีต้นลำพูแผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วบริเวณพอเมื่อหลวงปู่ทวดจากไปแล้วศาลาแห่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพิธีสมโภชมีการทำขนมโคมาบวงสรวงในทุกๆวันพฤหัสกลายเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบกันมาจนถึงทุกวันนี้กระทั่งหลวงปู่ทวดเดินทางมาถึงวัดพัทธสิงห์บรรพตพโคเมืองจะทิ้งพระประชาชนก็มาถวายการต้อนรับอย่างคับคั่งและพร้อมใจกันขนานนามใหม่ให้หลวงปู่ทวดว่าสมเด็จเจ้าพระโคและก็เรียกชื่อวัดสมัยว่าวัดพระโคซึ่งวัดดังกล่าวนี้นะครับปัจจุบันตั้งอยู่ในตำบลชุมพลอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาหลังจากที่หลวงปู่ทวดจำพรรษาอยู่ที่วัดพระโคได้ระยะหนึ่งวันหนึ่งครับหลวงปู่ทวดได้ถือไม้เท้าที่คดไปคดมา3คดมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งเพื่อเดินเล่นรับลมทะเลตอนนั้นเองล่ะครับเรือโจรสลัดจีนก็แล่นเรียบมาตามชายฝั่งพอดีเมื่อโจรสลัดจีนเห็นหลวงปู่ทวดก็คิดว่าเป็นสมณเพศที่ประหลาดดีพวกโจรสลัดจึงจอดเรือแล้วลักพาตัวหลวงปู่ทวดขึ้นเรือมาด้วยแต่พอพวกโจรสลัดจีนกางใบเรือเพื่อที่จะออกเรือต่อไปเรือกลับหยุดนิ่งไม่แล่นออกจากฝั่งสักทีไม่มีลมส่งหนุนใบเรือเลยสักนิดทำยังไงเรือก็ไม่ขยับพวกโจรสลัดจึงจำต้องจอดเรือไว้เช่นนั้นต่อไปอีกหลายวันจนกระทั่งน้ำจืดที่เตรียมมาหมดลงลูกเรือทั้งหลายก็พากันหมดหวังคิดว่าคงจะต้องตายอยู่บนเรือนี้แน่ๆแต่หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับก็ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้โดยขอให้กะลาสีเนี่ยเหยียบกาบเรือให้ตะแคงต่ำลงและให้ท่านยื่นเท้าลงไปเหยียบที่ผิวน้ำทะเลทันใดนั้นเองพื้นทะเลกว้างเท่าล้อเกวียนก็กลายเป็นน้ำจืดให้พวกโจรสลัดจีนได้ดื่มกินเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อพวกโจรรอดตายแล้วพวกมันจึงพิจารณาถึงอภินิหารของหลวงปู่ทวดและเข้าใจว่าที่เรือของพวกเขาหยุดนิ่งสนิทแบบนี้คงจะเป็นเพราะหลวงปู่ทวดแน่ๆสุดท้ายนะครับโจรสลัดจึงพาหลวงปู่ทวดลงเรือนำตัวท่านไปส่งขึ้นฝั่งเหมือนเดิมพวกโจรสลัดจีนจึงสามารถออกเรือเดินทางต่อกันไปได้อีกครั้งส่วนหลวงปู่ทวดก็เดินทางกลับวัดอย่างสงบแต่ระหว่างทางนั้นนะครับหลวงปู่ทวดก็ได้แวะพักผ่อนกลางทางโดยท่านได้เอาไม้เท้า3คดพิงไว้กับต้นยาง2ต้นที่ยืนคู่กันซึ่งเมื่อต้นยางทั้ง2ต้นเติบโตสูงใหญ่ขึ้นมามันก็มีลำต้นกิ่งก้านสาขาเป็นต้นยางที่คดงอชาวบ้านแถวนั้นจึงเรียกต้นยาง2ต้นนี้ว่าต
ต้นยางไม้เท้าซึ่งปัจจุบันนี้วัดพระโคก็ยังมีต้นยาง2 ต้นนี้ปรากฏให้เห็นอยู่จนกระทั่งเวลาล่วงเลยสู่ช่วงสุดท้ายในชีวิตของหลวงปู่ทวดขณะที่ท่านชราภาพท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดพระโคอย่างสงบเงียบเรื่อยมาและในช่วงเวลาเดียวกันนั้นครับมีสามเณรน้อยรูปหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดมีความขยันหมั่นเพียรตั้งจิตเป็นกุศลอันดีต่อพระพุทธศาสนาโดยสามเณรน้อยผู้นี้เนี่ยอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากจะพบกับพระศรีอานสักครั้งจนในคืนหนึ่งสามเณรก็ได้พบกับคนแก่ถือไม้เท้าเดินเอาดอกไม้มาประเคนให้และบอกแก่สามเณรว่าดอกไม้ดอกนี้คือดอกไม้ทิพย์มีเพียงพระศรีอริยเมตไตรที่มาจุติบนโลกมนุษย์เท่านั้นที่จะรู้จักจุดกำเนิดของดอกไม้ทิพย์นี้ท่านสามเณรจงถือดอกไม้ทิพย์นี้เที่ยวเสาะหาพระศรีอานผู้นั้นเถิดสามเณรน้อยได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเลยนะครับเมื่อถึงรุ่งเช้าเขาก็ไม่รอช้าถือดอกไม้ทิพย์ไว้ในมือแล้วออกเดินทางตามหาผู้ที่รู้จักจุดกำเนิดของดอกไม้ทิพย์นี้แต่ไม่ว่าจะไปถามใครที่ไหนก็ไม่มีใครทักถามถึงดอกไม้ทิพย์ในมือของเขาเลยแต่สามเณรน้อยเนี่ยก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามครับยังคงออกเดินทางตามหาต่อไปเรื่อยๆจนหลายวันหลายคืนผ่านลมฝนและพายุมากมายกระทั่งเณรน้อยเดินทางมาถึงวัดพระโคในวันขึ้น15 ค่ำพระสงฆ์ทั้งหลายก็กำลังพากันเรียงแถวเข้าที่นั่งเพื่อทำสังฆกรรมในอุโบสถสามเณรน้อยก็ถือดอกไม้ทิพย์รอพระภิกษุเหล่านั้นเข้ามาทักทายอยู่ที่ประตูอุโบสถแต่ก็ไม่มีพระสงฆ์องค์ไหนเลยนะครับที่เข้ามาถามถึงดอกไม้ในมือของเขากระทั่งสงฆ์ทั้งหมดเข้าที่นั่งจนครบแล้วสามเณรน้อยก็เข้าไปถามว่าในวัดแห่งนี้มีภิกษุที่ยังไม่ได้เข้ามาในอุโบสถไหมซึ่งวันนี้นะครับก็มีภิกษุรูปหนึ่งที่ไม่ได้เข้าอุโบสถด้วยนั่นก็คือหลวงปู่ทวดสามเณรน้อยจึงถือดอกไม้ทิพย์เดินทางไปนมัสการที่กุฏิของหลวงปู่ทวดและทันทีที่หลวงปู่ทวดได้เห็นดอกไม้ทิพย์ในมือของสามเณรท่านก็ทักขึ้นมาทันทีว่าดอกมณฑาทิพย์ในมือเป็นดอกไม้จากสวรรค์ใครกันหน้าที่ให้สามเณรน้อยมาพอสามเณรน้อยได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับร่ำไห้เลยครับเข้าไปประเคนดอกมณฑาทิพย์ถวายให้แก่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดก็ได้แต่นิ่งเงียบรับเอาดอกมณฑาทิพย์นั้นมาแล้วกลับขึ้นกุฏิปิดประตูลงกรเงียบหายไปนับตั้งแต่บัดนั้นและไม่เคยออกมาจากกุฏินั้นอีกเลยซึ่งในค่ำคืนเดียวกันนั้นนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ได้พบเห็นดวงไฟดวงโตส่องแสงเจิดจรัสอยู่ทั่วบริเวณวัดพระโคลอยไปลอยมาวนอยู่3 รอบก่อนจะหายไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผู้ศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงปู่ทวดเนี่ยจึงเชื่อกันว่าหลวงปู่ทวดได้มรณภาพอย่างสงบและเสด็จสู่สวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วในคืนนั้นนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย